สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องโกกุ้งกว้างวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหนังซอมบี้ท็อป 10ในดวงใจของเราเองว่าจะมีอันดับไหนกันบ้างให้ติดตามชมกันได้เลยค่ะอันดับ 10 เรื่อง Valley of the Dead หรือชื่อเรื่องภาษาไทยว่าหุบเขาคนตายเป็นเรื่องเกี่ยวกับในยุคสงครามกลางเมืองสเปนกองกำลังฝ่ายศัตรูคู่แค้นต้องร่วมมือกันต่อกรกับผีดิบกระหายเลือดที่เกิดมาจากผลการทดลองของนาซีซึ่งเรื่องนี้นะคะก็คือเนื้อเรื่องดีมีความสนุกมากแต่ว่าบางตอนก็มีความแบบเฉื่อยนิดนึงโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยค่ะอันดับ 9 Army of Dead เนื้อเรื่องก็คือเกี่ยวกับหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาสามารถควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสที่ทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ได้สำเร็จจนเหลือเพียงเมืองลาสเวกัสที่เดียวเท่านั้นที่เป็นเขตกักกันของฝูงซอมบี้จนกระทั่งวันหนึ่งสกอตต์วอร์ดอดีตวีรบุรุษสงครามซอมบี้ชาวเวกัสที่ชีวิตพลิกผันจนต้องไปทำงานเป็นพนักงานร้านเบอร์เกอร์ได้รับข้อเสนอจากไบรท์ ทานากะหัวหน้าบ่อนคาสิโนให้เข้าไปฉกเงินจำนวน$200 ล้านที่เก็บอยู่ในห้องนิรภัยก่อนที่รัฐบาลจะระเบิดเมืองนี้ในอีก32 ชั่วโมงข้างหน้าคือถ้าเขาทำได้ก็คือได้เงินไปถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็จะกลายเป็นซอมบี้ค่ะซึ่งตัวเนื้อเรื่องเองก็คือมีความน่าสนใจพอสมควรแต่ฉากเชิงอะไรดีหมดเลยยกเว้นบทของลูกสาวค่ะแอบขัดใจไปนิดนึงที่แบบเส้นเรื่องของลูกสาวมันแบบบทมันดูแบบงี่เง่าไปหน่อยนิดนึงแต่สุดท้ายตอนจบก็คือผิดหวังก็คือตอนจบลูกสาวรอดอยู่คนเดียวคนอื่นที่เข้าไปแนนๆก็คือตายหมดถือว่าแอบผิดหวังนิดนึงค่ะอันดับ 8 มัธยมซอมบี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในโรงเรียนที่ได้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อซอมบี้มาถึงนักเรียนจนทำให้หลายๆคนกลายเป็นซอมบี้และนักเรียนต้องถูกขังอยู่ในโรงเรียนจนกว่าจะหาทางออกไม่ได้ทุกคนต้องเอาตัวรอดกันอย่างหนักเพื่อไม่ให้ติดซอมบี้เนื้อเรื่องก็คือถือว่าเป็นเส้นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าก็ตามภาษาซอมบี้ที่ว่าต้องมีคนเสียสละตายอยู่ดีตรงนี้แอบขัดใจนิดหนึ่งเขารู้สึกว่าแบบคนที่ไม่น่าตายกับตายซะงั้นก็คือแอบเสียดายตรงนี้นิดหนึ่งค่ะอันดับ 7 Kingdom แต่ว่าอันนี้ชอบในส่วนของภาคพิเศษนะคะก็คือ Archon of the North ผีดิบข้างบันดังเดือดอาชินแห่งเผ่าเหนือเป็นหนังซอมบี้ภาคพิเศษที่ทำแยกจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Kingdom เล่าเรื่องราวอ้างอิงประวัติศาสตร์ในยุคโชซอนของเกาหลีเมื่อพระราชาประชวรด้วยโรคประหลาดท่ามกลางเกมการเมืองในราชสำนักแต่ว่าภาคนี้เองจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะซอมบี้เลยคือเป็นเปิดตัวละครปริศนาอาชินเลยว่ามีบทบาทอย่างไรในซีรีส์ Kingdom ในซีซั่นต่อไปถือว่าเป็นภาคที่เปิดตัวเรื่องในต่อไปได้ดีมากถือว่าเส้นเรื่องอะไรต่างๆถือว่ามีความติดตามน่าสนใจต่อไปเรื่อยๆอันนี้ยอมรับเลยค่ะอันดับ 6 I Am Hero เป็นหนังซอมบี้สัญชาติญี่ปุ่นเรื่องเกี่ยวกับฮิเดโอะผู้ช่วยนักเขียนการ์ตูนไส้แห้งวัย35ที่มีความฝันอยากเป็นฮีโร่แต่แล้ววันหนึ่งก็ดันเกิดเหตุสุดสยองเมื่อแฟนสาวของเขาได้กลายเป็นซอมบี้แล้วหันมาจู่โจมเขาก่อนที่จะหนีออกมาแล้วพบว่าหลายๆคนในเมืองก็ได้กลายสภาพเป็นผู้ติดเชื้อไปหมดแล้วเขาจึงต้องคว้าปืนลูกซองคู่ใจที่เขาใช้ตอนแข่งกีฬายิงปืนเพื่อนำมาใช้ป้องกันตนเองและช่วยเหลือคนอื่นที่ยังรอดชีวิตโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขากำลังกลายมาเป็นฮีโร่จำเป็นเนื้อเรื่องอันนี้เป็นเรื่องแบบเบาสบายสนุกมากค่ะไม่คิดว่าแบบญี่ปุ่นจะทำเป็นซอมบี้แบบในเวอร์ชันญี่ปุ่นได้ดีมากเนื้อเรื่องมีความน่าติดตามไปเรื่อยๆแล้วเขาทำได้ดีมากโดยที่แบบว่าถ้าสมมติคนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้เนี่ยเขาจะเป็นยังไงในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยค่ะว่าเขาจะกลายเป็นยังไงอย่างเช่นคนที่แบบชอบช้อปปิ้งมากๆพอกลายเป็นซอมบี้เขาก็ยังช้อปปิ้งยังยึดติดกับไปเดิมๆอยู่ถือว่าหนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากจริงๆค่ะ
อันดับ 5 ซอมบี้นักสืบ อันนี้เป็นซีรีส์เกาหลีซอมบี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดของซอมบี้ที่ติดอยู่ในโลกมนุษย์ คิมมูยองฟื้นจากความตายเมื่อ2 ปีก่อน เขาพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดท่ามกลางเหล่ามนุษย์ หลังจากได้ตัวตนใหม่ในฐานะนักสืบเอกชน คิมมูยองพยายามรื้อฟื้นความทรงจำก่อนหน้าที่ตัวเองจะกลายเป็นซอมบี้ กงซอนจีเคยเป็นนักเขียนโปรแกรมรับเรื่องร้องเรียน เธอต้องลาออกจากงานหลังจากไปเป็นพยานในคดีหนึ่ง แล้วถูกชายแปลกหน้าทำร้ายร่างกาย เธอได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคิมมูยองและทำงานพาร์ทไทม์ที่สำนักงานนักสืบของเขา โดยเรื่องนี้คือตลกสนุก ซอมบี้ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ เป็นแบบซอมบี้น่ารัก คือแบบสนุกขนาดนั้นแล้ว เนื้อเรื่องก็คือแบบคลายเครียดไม่ต้องคิดอะไรมาก อันดับ 4 Alive เป็นการเล่าเรื่องของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ต้องการมีชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่แพร่ระบาดไปทั่วเมือง โดยจุนอูหนุ่มนักแคสเกมที่มีนิสัยชอบอยู่ติดบ้านไม่ค่อยออกไปไหน จนวันหนึ่งเขาต้องพบกับสถานการณ์วิกฤตจากเหตุโรคระบาดอย่างที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และทำให้อพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ถูกปิดล้อมไปด้วยฝูงซอมบี้ขณะเดียวเขาได้รับข้อความสุดท้ายจากครอบครัวเขาว่าเขาต้องมีชีวิตรอดในทุกๆวันจุนฮูพยายามทุกวิธีให้มีชีวิตอยู่รอดทั้งการอัดคลิปเล่าชีวิตในแต่ละวันรวมไปถึงโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อผ่านไป20 กว่าวันทั้งเมืองเริ่มถูกตัดน้ำตัดไฟและสัญญาณมือถืออาหารที่เก็บไว้ก็หมดลงเขาเริ่มรู้สึกท้อแท้ถ้าเขาต้องอยู่ท่ามกลางซอมบี้และกลายเป็นแบบนั้นเขาขอจบชีวิตตัวเองดีกว่าแต่ก่อนที่จุนอูฟจะตัดสินใจเขาได้พบกับยูบินหญิงสาวที่พักอยู่อพาร์ตเมนต์ตึกตรงข้ามทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้เหลือเพียงเขาคนเดียวทั้ง2 คนคอยช่วยเหลือกันและแบ่งปันอาหารจนมีความรู้สึกดีๆท่ามกลางการเอาชีวิตรอดในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้โดยรวมเนื้อเรื่องนี้ก็คือเป็นแบบว่าคิดว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ใกล้ตัวเราเหมือนกันนะคะในเรื่องของซอมบี้ในอพาร์ตเมนต์ว่าเราแบบอาจจะไปเจอเมื่อไหร่หรืออาจจะมีเหตุการณ์นั้นเมื่อไหร่ถือว่าเป็นหนังที่แบบทำให้เราได้ความรู้ได้รู้จักการเอาตัวรอดจากเรื่องนี้โดยรวมถือว่าเส้นเรื่องโอเคไม่น่าเบื่อค่ะถือว่าแค่มี2 ตัวละครในทุกอย่างก็คือนำเรื่องไปได้ตลอดไม่น่าเบื่อเลยถือว่าทำได้ดีมากค่ะอันดับ 3 เทรนทูปูซานที่ใครๆหลายๆคนรู้จักกันอย่างแน่นอนและภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แจ้งเกิดในโลกของซอมบี้ได้ดีทีเดียวเป็นเรื่องเกี่ยวกับซองวูและลูกสาวซูอากำลังขึ้นขบวนรถไฟ KTX ที่จะพาทั้ง2เดินจากจางกุงโซไปยังเมืองปูซานเพื่อเยี่ยมภรรยาเก่าที่ไม่ได้พบกันมานานแต่ทันทีที่รถไฟกำลังจะเคลื่อนออกจากชานชาลากับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้โดยสารทั้งขบวนต้องช็อกเมื่อสถานีรถไฟกับถูกฝูงซอมบี้โจมตีฆ่าชีวิตคนขับรถไฟและผู้โดยสารรถไฟ KTX มุ่งตรงไปยังปูซานโดยไร้คนขับผู้โดยสารทั้งหมดต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่กำลังไล่ล่าพวกเขาโดยรวมเนื้อเรื่องก็คือดีมากๆถือเป็นเรื่องนึงที่อยู่ในใจของเราเองก็คือเป็นหนังที่เปิดประสบการณ์ซอมบี้ให้ใครหลายๆคนเลยถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ดีไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเป็นหนังดีเยี่ยมเลยทำให้คนนึกถึงปูซานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้การท่องเที่ยวปูซานก็ถือว่าเจริญขึ้นแนะนำเลยค่ะว่าหนังเรื่องนี้คือดีจริงๆอันดับ 2 เพเนซุเอลาจะเล่าถึงช่วงเวลา4 ปีหลังเหตุการณ์จากเทรนทูปูซานโดยคาบสมุทรเกาหลีทั้งเหนือและใต้เต็มไปด้วยผู้ติดเชื้อจนทางการต้องสั่งอพยพประชากรจากคาบสมุทรเกาหลีและหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่กลายเป็นศูนย์กลางของเรื่องก็ได้แก่จองซอกทหารเกาหลีใต้ที่ไม่อาจรักษาชีวิตพี่สาวตัวเองไว้ได้เขาต้องหอบความผิดบาปและพี่เขยที่ใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวันๆ
เพื่อไปยังฮ่องกงเพื่อเอาชีวิตรอดแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ให้ทั้งคู่ต้องกลับไปยังคาบสมุทรเกาหลีอีกครั้งโดยข้อเสนอจากนักเรียนที่ฮ่องกงคือกลับเกาหลีเพื่อขับรถขนเงินมูลค่า20 ล้านเหรียญกลับมาคืนพวกมันโดยมีเงินส่วนแบ่งคนละ 2.5 ล้านเหรียญเป็นเงินรางวัลงานนี้จองซอกและพี่เขยพร้อมคนเกาหลี2 คนจำเป็นต้องกลับไปผจญภัยเหล่าซอมบี้อีกครั้งเนื้อเรื่องนี้ก็คือเป็นหนังแอคชั่นเป็นซอมบี้ก็คือมันมากก็คือไม่มีวินาทีไหนที่เบื่อเลยคือเป็นหนังที่แบบเป็นซอมบี้ด้วยแล้วก็เหมือนต่อสู้ไปด้วยถือว่าดีมากๆอันดับ 1 Happiness เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของโรคยุคหลังโควิด -19 ที่แม้สังคมจะผ่านพ้นการเผชิญโรคระบาดโควิด -19 แล้วแต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดโรคระบาดชนิดใหม่ที่คนเรียกกันว่าโรคคนข้างซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่ต้องถูกล็อกดาวน์อย่างกระทันหันเนื่องจากสันนิษฐานว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากคืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองเซยังซึ่งที่แห่งนี้จัดสรรชั้นบนเป็นส่วนที่เปิดขายและข้างล่างเป็นส่วนที่เปิดให้เช่าเรื่องราวก็ได้เผยให้ถึงขุมความวายป่วงความเห็นแก่ตัวของทุกคนความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นและทุกคนก็ต้องต่างอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือเรื่องนี้ก็คือถือว่าเป็นหนังใกล้ตัวจริงๆที่ว่าแบบเรื่องเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์คือหนังเรื่องนี้ทำได้ดีมากแต่แค่ว่าเสียดายตอนน้อยไปหน่อยคืออยากให้มีภาค 2มากค่ะเป็นแบบว่าเล่าถึงซอมบี้ในอพาร์ตเมนต์เป็นโรคชนิดหนึ่งที่แบบทำให้คนข้างกลายเป็นซอมบี้ถือส่วนตัวคือว่าชอบเรื่องนี้ยกให้เป็นที่หนึ่งในใจมาตลอดไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็ชอบแนะนำคนที่ยังไม่ดูนะคะไปตามดูกันได้เลยแล้วคุณจะติดใจเหมือนเรา